เราจะมาติดตั้งกล้องสัญญาณภาพที่หายนะคะก็คืออันดับแรกต่อสายแลนจากตัวเราเตอร์แล้วก็ต่อเข้าเครื่องนะคะเครื่องบันทึกเส้นหนึ่งแบบนี้นะแล้วก็อีกจากเส้นหนึ่งต่อเข้าที่ตัวกล้องแบบนี้นะคะเอาวิธีการเซตก็คือคลิกขวามาที่วิดีโอจัดการนะคะแล้วก็สังเกตได้ว่ากล้องเบอร์4เราจะหายไปเนี่ยค่ะถ้ามีเลข IP ขึ้นถ้ากล้องช่องสัญญาณที่หายไปนะคะก็ให้กดลบช่องออกพอกดลบช่องเสร็จแล้วก็มากดคำว่า refresh อยู่รูนี้ว่าบันไดนะคะก็จะมีเลข IP ขึ้นมาให้เราก็เลือกกล้องแล้วก็มาเลือกคำว่าตรงกับรหัสนะคะแล้วก็กดคำว่าใช่ภาพสัญญาณภาพจะมานะคะสังเกตได้ว่าถ้าขึ้นสัญญาณ Wi-Fi มันตรงกันแล้วมันจะขึ้นเป็น1.172.20.14.35 นะคะถ้าเสร็จแล้วก็ให้กดตกลงพอกดตกลงเสร็จแล้วเราก็ถอดสายแลนออกนะคะก็ใช้งาน Wi-Fi ได้ปกติ